สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนในคราวที่แล้วน้องๆก็ได้รู้จักกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันแล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าในโลกของเรานั้นมีสัตว์มากมายหลายชนิดดังนั้นเราจึงต้องมีการจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาสามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. ขนาด 2. ขา 3. เขา 4. หาง 5. ขนนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วเรามาเริ่มกันที่ขนาดนะครับให้น้องๆลองจำแนกภาพสัตว์เหล่านี้ออกจากกันเป็น3 กลุ่มนะครับเริ่มกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆแบ่งกลุ่มสัตว์ตามขนาดกันได้ไหมเอ่ยแล้วจะเหมือนหรือแตกต่างกับเพื่อนๆไหมนะเอาล่ะครับพี่จะสรุปให้ฟังนะครับจากกิจกรรมที่ผ่านมาสรุปได้ว่าเราสามารถแบ่งขนาดของสัตว์ได้เป็น3 กลุ่มดังนี้ 1. สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ตัวอย่างเช่นช้างแรดวาฬเราไม่เรียกว่าปลาวาฬนะครับ ต่อมากลุ่มที่2คือสัตว์ที่มีขนาดเล็กครับตัวอย่างเช่นปลากระรอกกระต่ายเป็นต้นครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่3คืออะไรนะน้องๆทราบไหมครับใช่แล้วครับกลุ่มที่3ก็คือสัตว์ที่มีขนาดเล็กมากนั่นเองตัวอย่างเช่นมดเห็บและยุงครับนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วเหนื่อยกันหรือยังครับเรามาต่อกันที่ขาของสัตว์กันดีกว่าพี่จะมีกิจกรรมสนุกๆให้น้องทำกันครับโดยให้น้องๆดูภาพสัตว์ต่างๆเหล่านี้สังเกตจำนวนขาของมันแล้วบันทึกโดยการคลิกตัวเลขลงในตารางนะครับถ้าน้องๆเห็นไม่ชัดก็คลิกที่รูปแว่นขยายแล้วเอามาวางเพื่อดูภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ จบไปอีก1 กิจกรรมแล้วนะครับน้องๆเหล่านักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วสังเกตจำนวนขาของสัตว์ต่างๆได้ตรงกับเฉลยหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ตรงทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะครับ
เพราะสัตว์ต่างๆที่เราต้องพบเจอในชีวิตประจำวันมีจำนวนขาแตกต่างกันไปมากมายเชียวแหละครับมีทั้งสัตว์ที่ไม่มีขาเช่นงูไส้เดือนปลาสัตว์ที่มีสองขาเช่นนกเป็ดไก่สัตว์ที่มีสี่ขาเช่นม้าวัวเสือสัตว์ที่มีหกขาเช่นผึ้งยุงตั๊กแตนสัตว์ที่มีแปดขาเช่นแมงมุมแมงป่องไรและสัตว์ที่มีขาเป็นจำนวนมากเช่นกิ้งกือตะขาบที่มีขามากถึง80 ถึง 100 ขาเลยแหละครับ ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆทราบไหมครับว่า สัตว์ที่ไม่มีขาก็สามารถเคลื่อนที่ได้ โดยการใช้กล้ามเนื้อตามยาวหดตัว ดึงส่วนท้ายของลำตัวเคลื่อนมาข้างหน้าไปไหนมาไหนได้เหมือนสัตว์ที่ไม่มีขาเลยครับ ร่วมด้วยช่วยคิด จบไป2 ลักษณะของการจำแนกสัตว์แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันสิครับว่าสัตว์ทั้ง2 กลุ่มในตารางมีอะไรแตกต่างกันทำไมเราถึงจัดกลุ่มออกมาได้แบบนี้นะ เรามาดูการจำแนกสัตว์ตามโครงสร้างกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่น้องๆเห็นภาพสัตว์2 กลุ่มน้องๆคิดออกหรือยังครับว่าทั้ง2 กลุ่มนั้นมีอะไรที่เห็นเด่นชัดว่าไม่เหมือนกันเอ่ยหูจมูกหรืออะไรนะ ใช่แล้วครับ เราสามารถแบ่งสัตว์กลุ่มที่1ว่าเป็นสัตว์มีเขา น้องๆจะเห็นว่าสัตว์ในกลุ่มที่1ได้แก่ กวาง ควาย และแพะล้วนแล้วแต่มีเขาทั้งสิ้น ส่วนสัตว์ในกลุ่มที่2จัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขาครับ แต่ถ้าหากเราจะจำแนกสัตว์ในกลุ่มที่2ในอีกลักษณะหนึ่งคือ ใช้หางมาเป็นเกณฑ์ เจ้าหนู ม้าน้ำและแมวนี้ พวกนี้ก็จะจัดว่าเป็นสัตว์มีหางครับ ดังนั้นหากเราใช้เขาเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ทั้ง6 ชนิดในตารางข้างต้นที่ถูกแบ่งเป็น2 กลุ่มตามการจำแนกด้วยหางก็จะกลายเป็นกลุ่มเดียวกันในทันทีครับเพราะสัตว์ทั้งหมดนั้นมีหางเหมือนกันครับมาถึงการจำแนกในลักษณะสุดท้ายคือการใช้ขนของสัตว์เป็นเกณฑ์แบ่งเป็นสัตว์ที่มีขนและไม่มีขนครับนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วให้น้องๆคลิกภาพสัตว์ที่มีขนไปวางในช่องสีเหลืองและสัตว์ที่ไม่มีขนไปวางในช่องสีฟ้าครับก่อนจากกันวันนี้เรามาทำแบบทดสอบสนุกๆกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆนี่เป็นเพียงตัวอย่างที่นำมาจัดจำแนกตามโครงสร้างให้น้องๆได้ศึกษากันนะครับถ้าน้องๆอยากรู้เรื่องสัตว์บนโลกใบนี้ที่มีอยู่มากมายลองไปหาข้อมูลและมาพูดคุยกับเพื่อนๆเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับวันนี้
หมดเวลาแล้ว พี่ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ